3 วันผ่านไปนี่แตงกวาได้ต้นประมาณนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่26 มกราคม 2563ออกไวมากๆเลยงามด้วยเริ่มงอก3 วันผ่านไปได้ประมาณนี้30 วันไม่เกิน30 วันเราได้กินแน่นอนกิ๊กอันนี้ผ่านไป15 วันแล้วนะ15 วันต้นแตงกวาเราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็เลยมาทำค้างเราก็เลยเอาเชือกฟางมาทำค้างให้แตงกวาเรานี่15 วันนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่ากี่วันจะออกดอกออกลูกนะคะเราก็จะผูกมันขึ้นขางตรงนี้ดีกว่าวิ่งตามเชือกขึ้นมาน่าเบื่อกล้องโฟกัสอยู่นั่นแหละใช่ป่ะ